เป็นตอนนี้เขาให้ข้ามอย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหมใช่ครับข้ามได้ครับแล้วก็ทางต่างชาติข้ามได้ไหมได้ครับได้หมดแล้วใช่ไหมเราต้องมาได้เรามาได้แล้วใครก็ไปได้ไม่ใช่บอร์ดพาสใช่ไหมบอร์ดพาสครับเป็นบอร์ดพาสของวันดีครับ3 วัน3 วันถึง2 คืนครับ 1, 2, smile. One more. 1, 2, smile. Sure? Yeah. Cool. Let's do this. As you have seen that the Golden Triangle has been developed a lot recently, what remains the concern in terms of drug trafficking in the region? Well, we have a number of concerns. The economic zones are independent and have their own governing system apart from the central government, and so it's hard to know, what's going in and what's going out in terms of drugs, in terms of guns, in terms of money, and so we are working with the countries in the region to try to get a better understanding of what's happening there and making sure that the illicit legal business works fine, but that the illegal business is addressed by the central government. ครับผมท่านบอกว่าในพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำนะครับทางท่านเนี่ยค่อนข้างให้ความกังวลครับว่าในฝั่งลาวเนี่ยเป็นพื้นที่ของเศรษฐกิจพิเศษที่ทางรัฐบาลลาวเนี่ยไม่สามารถเข้าไปมีส่วนในการจัดการได้ฉะนั้นเนี่ยท่านกังวลว่าในเรื่องของยาเสพติดเรื่องของอาวุธปืนเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายต่างๆเนี่ยจะผ่านเข้าไปในช่องทางนี้โดยที่ทางผู้บังคับใช้กฎหมายต่างๆเนี่ยอาจจะไม่สามารถทราบได้ครับผม And I would just add that my trip to Thailand, Laos, and Vietnam is precisely to talk about how these governments can work together to bring security along this very, very important border region. ครับผมท่านเดินทางไปมาหลายประเทศครับไม่ว่าจะเป็นลาวเวียดนามไทยท่านก็หวังว่าทางต่างประเทศเหล่านี้เนี่ยจะช่วยการรักษาความมั่นคงในภูมิภาคเหล่านี้ครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ภูมิภาคที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับอีกนิดนึงครับคำถามคือการเข้ามาของคาสิโนครับมันจะทำให้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ดูซับซ้อนมากขึ้นไหมครับในการแก้ปัญหา Will casino investment complicate the problem, the situation? Well, it can complicate the problem precisely because we don't know under what circumstances the casino is operating. Is it operating under? Is it following the rule of law? Is it operating under the guidelines of the central government? And is it subject to the rule of law of the region? I think those are important questions that have to be addressed.
ครับผมเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องการจะให้ทราบถึงปัญหาเรื่องของคาสิโนในพื้นที่บริเวณนี้ครับเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าคาสิโนในพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยถูกบริหารจัดการได้อย่างถูกต้องหรือเปล่าว่าจะมีทางรัฐบาลเนี่ยเข้ามาจัดการได้อย่างถูกต้องหรือไม่และการดำเนินการทางคาสิโนต่างๆในภูมิภาคเหล่านี้เนี่ยดำเนินการได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ครับผม คือช่วงนี้ยาเสพติดนะครับในไทยเนี่ยคือประเทศเพื่อนบ้านเองใช้เป็นทางผ่านยาเสพติดในประเทศโดยเฉพาะยาบ้าคือประเมินไทยเป็นเราประเมินแล้วจะร่วมกับไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านในการแก้ปัญหาตัวนี้อย่างไร Well, the truth of the matter is the Thai authorities have been really great partners in addressing trafficking of chemicals, drugs. The Royal Thai Police and the judiciary, the judicial system, the prosecutor's office have all been really great partners with the United States. And we've been able to work together to do training and offer equipment that allow them to do even more. And so we maintain this great relationship. We've just had members of the Thai Attorney General's office in New York, seeing how we do things in New York, and getting a better idea of how these kinds of cases can be addressed, both how we do it in the United States and how they could do it here in Thailand. And so we have a very strong, very good relationship, and we will keep working at that. ตรงนี้ท่านบอกว่าครับด้วยความที่ทางประเทศอเมริกานะครับมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดครับผมกับทางเจ้าที่บังคับใช้กฎหมายในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่างๆสำนักงานอัยการครับผมซึ่งทาง INL เนี่ยได้มีการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกอบรมครับผมในเรื่องของการจัดสรรอุปกรณ์ต่างๆช่วยเหลือเรื่องการทางด้านกฎหมายเรื่องของการแลกเปลี่ยนความคิดครับผมในการนำเจ้าที่อัยการสูงสุดจากประเทศไทยเนี่ยเข้าไปยังประเทศอเมริกาเพื่อที่จะได้ดูฝึกงานหรือว่าศึกษางานจากที่นู่นครับว่าทางอเมริกาเนี่ยมีแนวโน้มมีการจัดการบริหารจัดการอย่างไรครับเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็สามารถจะเอามาปรับใช้ในเมืองไทยได้ครับ And I would just add that as the Thai learn things from us, we learn from them as well. I mean, the Thai know this region better than anyone else, and they have been and continue to be incredibly useful to showing us what more we can do to address the illegal substances trafficking through this region. ท่านบอกว่านอกเหนือจากทางประเทศไทยจะได้เรียนรู้จากการบังคับใช้กฎหมายของอเมริกาแล้วเนี่ยทางประเทศอเมริกาเองครับเจ้าหน้าที่ของประเทศอเมริกาเองเนี่ยก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างกับทางเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของฝ่ายประเทศไทยครับผมเพราะว่าทางฝ่ายประเทศไทยเองเนี่ยก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญในพื้นที่ในบริเวณนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปราบปรามสารตั้งต้นหรือสารเสพติดต่างๆยาเสพติดต่างๆในประเทศไทยครับผมก็มีการเรียนรู้แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของกัญชาครับนะครับคือความเห็นที่สหรัฐนะครับต่อการที่จะปลดล็อกกัญชาในวันที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับคือแม้ไทยจะปลดล็อกแล้วแต่ว่าประเทศที่อยู่รอบข้างเขายังเป็นยาเสพติดเนี่ยในมุมมองที่ทำงานด้านยาเสพติดมีความกังวลอะไรบ้างต่อเรื่องการปลดล็อกในครั้งนี้ So on June the 9th, the Thai Ministry of Public Health will remove marijuana and hemp from the drug list, but the neighboring countries will still consider them as drugs. Will this raise any concerns? Well, I mean, the fact is, different states are going to take different approaches to marijuana. We're having that debate in the United States as well, where certain states have legalized marijuana, but at the federal level, it's still an illicit drug. I think it's up to each state to decide what's good for its society and make that decision accordingly.
ท่านบอกว่าในอเมริกาเองครับในแต่ละรัฐเองเนี่ยก็มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของกัญชาเนี่ยแตกต่างกันซึ่งในแต่ละรัฐเองเนี่ยก็สามารถที่จะอนุญาตให้แต่ละทางรัฐบาลกลางเนี่ยอนุญาตให้แต่ละรัฐเนี่ยสามารถที่จะใช้กัญชาได้ภายใต้ข้อบังคับข้อกฎหมายต่างๆในประเทศสหรัฐอเมริกาครับผมตรงนี้เองเนี่ยทางรัฐบาลกลางของอเมริกาเนี่ยยังมองว่ากัญชาเนี่ยยังเป็นสารเสพติดอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในแต่ละรัฐเองเนี่ยต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของคนในรัฐนั้นๆว่ากัญชาเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อคนในรัฐนั้นอย่างไรครับและบริหารจัดการให้อย่างเหมาะสมครับผม Okay, thank you.